ร้านข้าวต้มแห้งริมถนนร้านนี้เป็นป้ายสีเหลืองเด่นมองเห็นได้ชัดเจนแถมมีเมนูให้เลือกเยอะมากๆทั้งโจ๊กต้มยำข้าวต้มแบบน้ำแบบแห้งและเมนูตุ๋นยาจีนทั้งหมดสามารถแอดท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยค่ะทั้งหมูสับหมูบะเต็งซี่โครงหมูอิ่มแน่นพุงเพราะร้านนี้เขาใส่เครื่องแน่นแบบล้นชามไปเลยจ้าเมนูในตำนานของร้านก็คือข้าวต้มแห้งหมูรวมกรอบนอกนุ่มในรสชาติเข้มข้นแนะนำให้ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มความแซ่บนิดหน่อยก็อร่อยยกนิ้วเลยค่ะส่วนเมนูแบบแห้งเขาก็จะมีน้ำซุปแยกมาให้ด้วยนะตักกินคู่กันกลมกล่อมอร่อยสุดๆไปเลยค่ะนอกจากนั้นยังมีเมนูอื่นอีกเช่นข้าวต้มต้มยำหมูเด้งหมูสับข้าวต้มต้มยำแห้งหมูบะเต็งสามารถเพิ่มไข่ลวกได้ผัดกะเพราแบบแห้งแนะนำเลยเมนูนี้อร่อยทุกอย่างจริงๆเลยค่ะใครมีโอกาสได้มาย่านถนนบรรทัดทองอยากลองแวะหาของอร่อยร้านข้าวต้มแห้งริมถนนถือเป็นอีกหนึ่งร้านที่มีเมนูเยอะเดินทางสะดวกที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของกินอร่อยตลอดทั้งคืนอยู่แล้วส่วนราคาเริ่มต้นชามละ50 บาทมีเมนูอื่นๆอีกเพียบให้เลือกลิ้มลองกันจนอิ่มท้องเลยค่ะใครแวะมาอย่าลืมไปลองกันนะ